ได้ยินไหมคะไม่ลูกเราเปิดแล้วใช่ไหมคะได้ยินไหมคะเอ๊ะ네, 인사드리겠습니다. 둘, 셋. 사우디카, 사우디카. 사우디카, 카자카. 사우디카, 윤진카. 사우디카, 지원카. 사우디카, 은채카. 사우디카, 사쿠라카. 사운드 체크 시작부터 열기가 대단해요. อันนี้พวกเราอยู่ในช่วงซาวด์เช็คแต่ energy ทุกคนนี่สุดยอดมากเลยนะคะ 피아나 숫얏. 네, 이곳 방콕에서 첫 사운드 체크 한번 시작해 볼까요? ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในแบงคอกแล้วพวกเรามาเริ่มซาวด์เช็คของพวกเราเลยไหมคะ Finally. Okay, let's go. Let's go. 괜찮습니다. 네, 현아 오늘 한 노래만큼 진짜 열기가 대단한 것 같습니다. เดียนัทค่ะทุกคนจะบอกว่า energy ของทุกคนนี่ฮอตมากๆเหมือนเพลงเราเลยนะคะ 덥습니까? 오늘 어떤 날인지 알아요, 피아나? รู้ไหมคะว่าวันนี้วันอะไร 뭐요? รู้ไหมคะ 알아요? ทราบไหมคะว่าวันนี้วันอะไร 피아나 목소리가 잘 안 เดีย 들려요. นัทค่ะเสียงทุกคนเบามากเลยไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ 저희 중에 생일자가 있어요. วันนี้วันเกิดใครเนาะ 에이, 안 들려요. ไม่ได้ยินเลยส่งเสียงกรี๊ดดังๆได้เลยนะคะทุกคน 당일이잖아요. 오늘이잖아요. วันนี้เลยวันนี้นะคะวันเกิด 네요. 오늘 생일인데. 피아나와 함께 하는 게 처음이라서 너무너무 설렙니다. 예. น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้อยู่ในวันเกิดกับ
ฟียร์เนาะทุกๆคนก็เลยดีใจมากๆตื่นเต้นมากๆด้วย 오늘 특별한 날인 만큼 피아노도 더 뛰어놀 준비 되셨죠? วันนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆเลยเฟียร์เนาะทุกคนพร้อมที่จะสนุกกันเต็มที่ใช่ไหมคะ 네, 지아한테 아주 특별한 날을 선물해 주자고요. เราต้องมอบวันนี้ให้เป็นวันพิเศษที่สุดให้คาสึฮะทุกๆคนนะคะ 네. 비가 이 분위기 그대로 두 번째 곡 해볼 건데요. 어떤 곡 듣고 싶나요, 피아노는? ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยงั้นพวกเราก็ต้องเข้าสู่เพลงต่อไปนะคะ เพลงต่อไปทุกคนอยากฟังเพลงไหนคะ 아무거나라도 한국어가 มีบางคนพูดว่าเพลงอะไรก็ได้เป็นภาษาเกาหลี crazy crazy 오, crazier. crazier crazier different Different? 하와이 오, 오케이. 하와이가 인기가 많아요. 안 해봐서 มีคนชอบเพลงคาวาอิเยอะเลย 네 그러면 다음 곡 바로 확인해 볼까요? งั้นฟังเพลงต่อไปเลยไหมคะ Let's go Let's go. Let's go. 그 목소리 조금만 보여주세요. 믿었습니다. 변아! 나는 마이까? 오, 그렇습니다. 아, 그나저나 이번 아시아 투어에서부터는 저희가 사키석을 미리 알려주지 않고 서프라이즈처럼 공연 때 확인하려고 하는데요. แล้วก็ตั้งแต่เอเชียทัวร์ของพวกเรานะคะพวกเราจะไม่ได้บอกที่นั่งของซากิก่อนคอนเสิร์ตนะคะพวกเราจะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนและลุ้นกันในคอนจริงนะคะ 네, 그래도 마음의 준비를 하실 수 있도록 힌트를 돌려보겠습니다. แต่เพื่อที่จะให้ทุกคนเตรียมตัวพวกเราจะให้หินนิดนึง 네, 공연 때 사키가 당황할 수도 있으니까 저희가 점 찍어둔 곳으로 가볼까요? ซากิในวันนี้อาจจะตกใจมากๆพวกเราก็เลยจะลองเดินไปโซนที่พวกเราคิดไว้ในใจกันนะคะ 네,
축하드립니다. 네, 오늘의 주인공은 이 구역에 있으니까요. 이따가 네, 개인기를 좀 보여줄 준비를 해주세요. สักคีในวันนี้จะอยู่โซนตรงนี้นะคะฝั่งนี้นะคะวันนี้ก็โชว์เต็มที่ได้เลยนะสักคี 네, 화면에 잡힌 사기는요. 크게 하트를 보내주세요. 이따가. สักคีท่านไหนที่เห็นตัวเองบนหน้าจอในคอนเสิร์ตจริงวันนี้นะคะส่งหัวใจใหญ่ๆมาให้พวกเราได้เลยนะคะ โอเค 네, 오늘 잘 부탁합니다. วันนี้ก็ฝากด้วยนะคะ 네, 그럼 이제 마지막 사운드 체크곡 해볼까요? งั้นเข้าสู่เพลงสุดท้ายสำหรับซาวด์เช็คเลยไหมคะ 네. 네, 마지막 곡은 저희의 본 공연에서 진짜 열기가 뜨거운 곡인데요. บอกได้ว่าเพลงนี้นะคะคือในคอนจริงทุกๆคนก็จะ energy แบบร้อนแรงที่สุดเลย 우리가 2년 전에 공연을 못했잖아요. 2 ปีที่แล้วก็เสียดายมากที่พวกเราไม่ได้มีโอกาสเล่นคอนเสิร์ต 맞아요. ใช่ 진짜 오늘 드디어 하는 날이거든요. วันนี้ในที่สุดก็ถึงวันคอนเสิร์ตของพวกเราในแบงคอกแล้ว 태연아, 오늘 진짜 재밌게 놀아주실 수 있죠? ดังนั้นทุกคนพร้อมที่จะสนุกกันเต็มที่ใช่ไหมคะ 너 할 수 있죠? ทำได้ใช่ไหมคะ 그러면 응원법 하나 연습하고 갈까요? งั้นเรามาซ้อมแฟนชาร์ตพร้อมๆกันสักครั้งหนึ่งก่อนเนาะ 좋습니다. ดีเลยค่ะ 다음 곡은 파인벨인데요. 파인 더 베리. เพลงต่อไปชื่อว่า Fire and the Belly 오, 여러분, 다 같이 혹시 올레올레 파트 혹시 아실까요? ทุกคนคะรู้จักท่อนโอเล่โอเล่ไหมคะ 오, 그렇다면 한번 해볼까요? 다 같이? 다 같이 불러볼까요? ถ้างั้นเรามาร้องพร้อมๆกันนะ 아주 크게 부탁드립니다. ต้องดังๆเลยนะคะ ดังที่สุดเลยนะ 오케이. 둘, 셋. 올레, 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 올레. 와우. 잘 아시네요. 좋으신데요? เก่งมากเลย 말하세요. เก่งมากเลยทุกคน 네, 근데 오늘은 드라 생일이잖아요. แต่วันนี้ก็คือเป็นวันเกิดของคุณคาสวะใช่ไหมคะ 이 정도면 안 될 것 같네요. เสียงเบาแบบนี้ไม่ได้นะ 더 할 수 있어. ต้องดังกว่านี้นะ 왜냐면 오늘 드하 부모님이 보러 오세요. เพราะว่าคุณแม่ที่บ้านคาสวะมาดูด้วย 태연아, 더 할 수 있죠? เดี๋ยวนะพร้อมที่จะร้องดังๆอีกพวกเราใช่ไหมคะ 오케이. 좋습니다. 그러면 노래로 확인해 볼까요? งั้นเราไปฟังเพลงกันเลยนะคะ Let's go! Go!
กันได้ดีมากเลยนะคะ 만족하셨어요, 지아 씨? 만족하셨습니까? 만족했어요. 팬분들은 만족했어요. ช 그래요? อบมากเลยค่ะ 근데 공연 때는 더 할 수 있을 것 같은데요? แต่ในคอนเสิร์ตเชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องพร้อมๆกันได้ดังกว่านี้ใช่ไหมคะ 네, 피아노도 리허설이었죠? ที่อันนั้นเมื่อกี้ก็คือถือว่าซ้อมใช่ไหมคะ 오케이, 본 공연 때는 더 즐기기로 약속. ในคอนจริงก็คือสนุกกันเต็มที่ได้เลยนะสัญญา 네, 뒤에 계신 분들도 이따가는 일어나서 다 같이 즐겨주실 거죠? แฟนๆที่อยู่ข้างหลังเดี๋ยวในคอนจริงก็คือลุกขึ้นยืนมันกันเต็มที่ได้เลยนะคะ 네, 일어나고 싶으면 언제든 눈치 보지 말고 일어나 주시면 돼요. ท่านไหนถ้าอยากลุกขึ้นยืนก็คือตามสบายได้เลยนะคะลุกขึ้นยืนได้เลยนะ 자, 저희는 잠시 후 무대로 또 찾아뵐 테니까요. 그때까지 조금만 기다려주세요. เดี๋ยวพวกเราเจอกันทุกคนในคอนจริงนะคะรอแป๊บหนึ่งนะ 네. 더 멋진 모습으로 돌아오겠습니다. เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาแบบเท่ๆเลยนะคะ 오늘 진짜 즐길 준비 됐죠? วันนี้ทุกคนพร้อมจริงๆใช่ไหมคะ 저희는 너무 준비됐거든요. 2년을 기다렸습니다, 여러분. พวกเรารอคอยวันนี้มา2 ปีนะคะ วันนี้พวกเราพร้อมมากเลย 오케이. 오늘 좋은 추억 만들어 보자고요. วันนี้มาสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันนะคะ 나가. 나가. 쭈쭈. 쭈쭈. Thank you, thank you, thank you, thank you guys. 이탈리아에서 리서치. 대박. 이탈리? From Italy? Oh, hello. Hi, Nico. Italy. 이탈리 스파게티 맛있는데. 오케이. 보나파이팅. Hello, it's me. Hello. Thank you. Oh, today is my birthday. Happy birthday! Congratulations. 오늘 또 생일자님이 한 분 더 계시니까 더 재밌게 놀아야겠다. 그렇죠? วันนี้มีอีกท่านหนึ่งที่เป็นวันเกิดวันนี้ก็ต้องสนุกกันเต็มที่มากๆเลยนะคะ Yes, yes. Yeah. Happy birthday. Hey. Air sign. Thank you guys. Everybody, we can see everybody today. Thank you. Hello. It's me. It's me. Gato. Thank you. Thank you, everybody.
자성으로. 와우. See you later. See you later. Yeah. Bye. You. 어쩌나. So cute. 고마워. Thank you. 저 멀리 있는 피아노 다 보여요. 고마워요. เพียงนั้นที่อยู่ข้างหลังตรงนู้นพวกเราก็เห็นทุกคนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ Thank you guys. Thank you. Thank you. See you. 쩌간나까. 깜깜나까. See you later. Bye. 저 포즈 달래요. 단체 단체 포즈 하나 여기서 마무리할까? 아, 별 ขอแสดง 포즈. พร้อมๆกันนะคะ 별인가? 별 맞죠? 별ใช่ไหมคะ 오케이. 또 오랜만에 별 포즈. 오랜만에. 그럼 여기서 인사할게요. ทุกคนแบบนี้นะคะ 오케이. 컬라 파이컨 나칸 지금까지 리스너였습니다. 바이바이. 바이바이. 낭낭카. 낭낭쭈쭈. 바이. 바이바이.